สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AA Gadget กันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ PlayStation 4 Emulator สำหรับ PC กันครับจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับผมอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับเอาละครับเกินหูมาแบบนี้นะครับเริ่มจะมีดราม่ากันแล้วนะครับเนื่องจาก PlayStation 4 เนี่ยนะครับก็เป็นเกมในกึ่งเจนปัจจุบันและกึ่งที่มันจะเก่าแล้วนะครับทีนี้นะครับก็มีคนมาถามผมว่าเฮ้ยพี่เมื่อไหร่ PlayStation 4 นะจะมี Emulator ใน PC สักทีนะครับคำตอบที่ผมจะให้ไปนะครับก็จะเป็นคำตอบแบบนี้เสมอนะครับว่าจะเอาจริงเหรอคุณจะเล่น PlayStation 4 ใน PC จริงๆเหรอนะครับเพราะว่า PlayStation 3 ตอนนี้นะครับอย่าง RPCS 3 เนี่ยนะครับยังไม่เสถียรเลยนะครับเครื่องที่คุณต้องเล่นเนี่ยคุณต้องแรงระดับหนึ่งแล้วนะถึงคุณจะรัน RPCS 3 ได้นะครับดังนั้นนะครับผมคิดว่าตอนนี้มันก็ยังไม่น่าจะถึงเวลาของ PlayStation 4 Emulator นะครับเพราะว่า compatibility list ของ RPCS 3 เนี่ยยังไม่ครบเลยนะครับแล้วบางเกมเนี่ยเข้าได้แค่หน้าเกมนะครับบางเกมก็ยังโหลด texture ไม่ครบเลยนะครับดังนั้นนะครับก็ถ้าใครนะครับอยากจะเล่นเกม PlayStation 3 นะครับก็สามารถเข้าไปใช้งาน RPCS 3 ได้นะครับก็อย่างที่เคยเกริ่นแล้วนะครับในหลายคลิปนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับแต่ทีนี้นะครับผมก็อยากให้เข้าไปศึกษากันเองมากกว่านะครับเพราะว่าเรื่องของการเล่น Emulator นะครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะปรับแต่งค่อนข้างลึกเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเราไม่ได้รู้เกี่ยวกับการปรับแต่งโปรแกรม Emulator นะครับคุณก็อาจจะเล่นแล้วคุณก็จะผิดหวังไปนะครับบางคนก็จะแบบเฮ้ยอ้าวพี่โหลดมาแล้วไม่เล่นไม่ได้วะนะครับก็อยากจะบอกว่านะครับบางเรื่องผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอย่างจะบอกนะคอนดิชันของแต่ละคนมันต่างกันมากนะครับอย่างบางคนเนี้ยลงอะไรก็ไม่รู้นะครับบางทีลงไม่ถูกต้องตามสเต็ปนะครับบางคนนะครับฮาร์ดแวร์ไม่ถึงนะครับบางคนนะครับก็อาจจะโหลดไฟล์เกมอะไรมาก็ไม่รู้นะครับซึ่งผมจะเตือนไว้เลยนะครับรอมเกมนะครับรอมเกมต่างๆที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับมันจะมีโฆษณาแฝงทั้งนั้นแหละนะครับคุณจะเจอโฆษณาก่อนนะครับแล้วคุณจะไปถึงไฟล์รอมเกมนะอีกนานนะครับกว่าคุณจะถึงนะครับดังนั้นนะครับใครจะโหลดพวกนี้นะครับอาจจะต้องใช้พวกเบราว์เซอร์ที่มันดักจับโฆษณาแบบปิดโฆษณาไปเลยนะครับอย่าง Brave ที่ผมใช้เนี่ยผมก็ใช้ Brave นะครับก็อาจจะใช้ Brave นะครับแทน Google Chrome ไปนะครับมันปลอดภัยกว่าที่เราจะเอาพวกมัลแวร์ในไฟล์รอมเนี่ยมาเข้าในเครื่องเรานะครับสำคัญเลยนะครับว่าพวกไฟล์รอมพวกนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับดังนั้นการที่เราหาไฟล์รอมนะครับเราหาใน Google ก็จริงนะครับแต่การเข้าไปนะครับมันก็จะมีอุปสรรคหลายๆอย่างที่ทำให้คุณเข้าไม่ถึงไฟล์รอมพวกนั้นนะครับดังนั้นฝากกันไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ใครที่เขามาถามผมเนี่ยว่าพี่โหลดเกมจากไหนดีนะครับบอกไม่ได้นะมันผิด policy นะครับผมจะไม่บอกการโหลดเกมในนี้นะครับผมจะบอกแค่ว่าโหลดที่ Google ครับพิมพ์ชื่อเกมนะครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องที่คุณอยากจะเล่นเท่านั้นเองนะครับผมบอกได้แค่นี้นะครับกลัวช่องบินไม่ใช่เลยหรอกโอเคนะครับมาพูดถึง PlayStation 4 Emulator กันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อยากจะเตือนภัยกันด้วยนะครับก็คือมันมีเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับที่โผล่ออกมานะครับซึ่งจริงๆตอนนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับคือกำลังเที่ยวอยู่นะครับอันนี้เป็นคลิปที่แบบทำเพื่อพอดแคสต์ง่ายๆนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมนะครับคุณผู้ฟังนะครับได้เตือนภัยกันละกันว่าตอนนี้ PS4 Emulator มันมีจริงไหมนะครับแล้วไอ้เว็บไซต์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเว็บไซต์ PS4 Emulator จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเข้ามาเช็คกันนะครับก็นี่ก็คือเว็บไซต์ของ PCSX4 จริงๆแล้วบอกกันสปอยกันตรงนี้ก่อนละกันนะว่าอันเนี้ยเป็น Fake Emulator นะครับคุณอย่าไปดาวน์โหลดนะตัวนี้นะครับถ้าดาวน์โหลดนะครับผมไม่รับประกันนะครับว่าเข้าไปในเครื่องคุณแล้วมันจะมีอะไรเข้าไปแฝงในเครื่องคุณหรือเปล่าอาจจะไปแอบเอาขุด Bitcoin นะครับหนักสุดคือไปแฮ็กพาสเวิร์ดไปแฮ็กเมลคุณนะครับดังนั้นอย่าไปดาวน์โหลดเว็บนี้นะครับเว็บนี้ไม่ใช่เว็บจริงๆนะครับมันคือเว็บเฟกนั่นเองนะครับคือเนี่ยแค่เราดูว่าเนี่ย RPCS4 เนี่ย is the first and the only PS4 PS5 emulator เนี่ย that allow you to run PS4 PS5 game to on PC
อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเฮ้ย PS5 นี่มันใครตอนนี้ยังไม่มีใครแฮกได้เลยนะครับดังนั้นไม่น่าใช่แล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับก็คือตรงนี้เลยน่าสนใจมากนะครับเกม on PC Mac และ Android ARM64 นะครับรัน PS4 ได้โอ้โห PS3 ตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะครับ Use Vulkan and DirectX 12 นะครับas it back นะครับแค่นี้นะครับอ่านแค่นี้เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นเว็บไซต์หลอกแน่นอนนะครับเดี๋ยว translate to ไทยเลยอาจจะแบบให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับก็นะครับคือเขาบอกว่าโปรแกรมจำลอง PS4 เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวแรกและตัวเดียวที่ให้คุณรันเกม PS4 PS5 ได้บน PC นะครับคือไม่ใช่นะครับยังไม่มีตัวไหนที่รันได้แบบนี้นะครับ PS4 PS5 นี่ยังไม่มีนะครับแล้วก็ปลดล็อก FPS ด้วยเฮ้ยได้60 FPS ด้วยว่ะ เวรกรรมนะครับก็ตัว PS4 นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันดีกว่าเรื่องของ Emulator ของ PS4 นะตัวเนี้ยมันผิดกฎหมายนะครับมันเนี่ยมันยังไม่มีนะครับยังไม่มีตัว RPCS4 นะครับอย่าไปดาวน์โหลดอะไรหรืออย่าไปคลิกอะไรในเว็บนี้มากเลยนะครับเพราะว่าเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่ล่อให้คุณไปดาวน์โหลดของมันพอดาวน์โหลดของมันปุ๊บเข้าไปในเครื่องคุณใช่ไหมมันก็จะไปแฮ็กนู่นนี่นั่นหรือเป็นสแกมหรือเป็นไวรัสอะไรเงี้ยเข้าไปในเครื่องคุณอาจจะไปดูพาสเวิร์ดคุณอาจจะไปดูอะไรเงี้ยดังนั้นนะครับตัว PCSX4 นะครับอย่าไปเข้านะครับใครที่เห็นอันนี้อยู่อันแรกนะครับที่พิมพ์คำว่า PS4 Emulator นะผมแนะนำนะครับทำไงก็ได้อย่าไปติดตั้งหรืออย่าไปดาวน์โหลดแล้วกันนะครับอันนี้เตือนภัยกันก่อนเนาะนะครับสำหรับคุณผู้ชมถ้าถามว่าไอตัว PS4 Emulator มันมีไหมนะครับต้องตอบว่ามีครับมันมีพัฒนาอยู่จริงๆนะครับแล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนพัฒนานะครับแล้วผู้พัฒนาเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นโปรเจกต์นะที่ทำกันเล่นๆนะครับโปรแกรมนี้นี่มีชื่อว่า Chess PS4 ครับตัวนี้คือเป็น Emulator PS4 ของแท้นะครับแล้วก็อัปเดตนะมีอัปเดตมาบ่อยๆด้วยนะครับก็เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโปรเจกต์ของเขากันดีกว่านะครับว่าตัวนี้เขาทำอะไรกันได้แล้วนะครับแต่ผมยังไม่แนะนำให้โหลดนะครับเพราะตอนนี้มันยังไม่เสถียรเล่นได้นิดหน่อยๆนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไปดูใน GitHub กันก่อนนะครับใน GitHub ก็จะบอกว่าตัวนี้ชื่อ Chess PS4 นะครับหรือ SHAD PS4 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขามีชุมชนออนไลน์ด้วยนะก็คือจะเป็น Discord นะครับหรือว่าเป็นเว็บไซต์ของเขาแล้วก็มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับซึ่งใครอยากจะดาวน์โหลดไปทดลองก็ดาวน์โหลดได้นะครับตอนนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยมันเปิดตัวบัตรบอลออกมาได้แล้วนะครับระดับหนึ่งนะครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวเล่นGravity Rush ได้นะครับหรือว่าเกมที่มันเป็นไม่กินสเปคมากนะครับตอนนี้ Successful เป็นบัตรบอล Dark Souls Remaster แล้วก็ Red Dead Redemption ได้แล้วนะครับอันนี้คือรันได้แล้วแต่อาจจะยังไม่เล่นได้อะไรขนาดนั้นนะครับก็ตัวนี้เขาบอกว่าอันเนี้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้เขาบอกว่าอันนี้โปรเจกต์แค่มันเป็นโปรเจกต์สนุกนะครับที่อยากจะ developer นะครับเขาก็อยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองเขียนโปรแกรมให้มันโปรให้มันเทพนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบฟันโปรเจกต์ของเขานะครับแล้วก็จะมีเขาก็บอกว่าตัวนี้เขาก็จะสัญญานะว่าจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็จะเป็นมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มที่ลงได้ก็คือมี Windows นะครับ Linux แล้วก็ Mac OS นะครับซึ่งตัวนี้ก็มีอัปเดตมาบ่อยๆมากแล้วนะครับก็ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีคนช่วยการพัฒนาหลายคนนะครับคนที่ contribute กันนะครับก็ตอนนี้รันได้ถึงไหนแล้วนะครับก็จะบอกว่าตัวนี้ก็จะมีรัน Gravity Rush Remaster ได้นะครับ Infamous ก็รันได้นะครับก็เข้าไปในเกมได้แต่อาจจะยังเชดเดอร์มันยังสกิปอยู่นะครับคือผมอาจจะยังไม่ได้โหลดมาลองให้ดูอะไรขนาดนั้นเพราะว่าผมคิดว่ารอให้เขาเสถียรก่อนหรือว่ารอฮาร์ดแวร์ในยุคถัดไปนะครับถ้ารันได้ก็อาจจะรันนะครับเนี่ยตอนนี้บัตรบอลนะครับ in game progress ก็สามารถเข้าไปเล่นเกมได้ระดับหนึ่งนะครับแต่มันก็ยังมีกระตุกกระแหลกอยู่แหละนะครับถ้าใครเซิร์ชนะครับคำว่าตัว Chess PS4 นะครับใน YouTube เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาว่ามีคนเอาไปลองเกมให้ดูแหละมันจะมีหลายเกมที่เขาเอามารันให้ดูนะครับก็จะมีเกมที่ทั้งเล่นได้แล้วก็กระตุกอยู่นะครับอย่างบางเกมก็ยังเห็นกระตุกอยู่นะครับก็ถือว่ามีนะครับก็ยังโอเคแหละ ไม่ได้ปิดความหวังของคุณผู้ชมซะทีเดียวนะครับก็ยังมีแล้วก็มีอัปเดตมาเรื่อยๆด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูตัวดาวน์โหลดกันนะครับว่าตอนนี้เขามีถึงเวอร์ชันอะไรแล้วนะตอนนี้เวอร์ชันของChess PS4 นะครับจะอยู่ที่เวอร์ชัน
0.3 นะครับโค้ดเนม Broamic นะฮะก็คือตอนนี้มันก็เขาก็จะมีแบบเรื่องของการ chase patching support นะครับ chase ก็คือการโกงนะครับแล้วก็มีการ patch เกมsupport เข้าไปแล้วนะครับ DLC support นะครับ new translation support นะครับแล้วก็ support unlock trophy นะครับโอ้มี unlock trophy ด้วยนะครับ support more controller นะครับก็อาจจะรองรับ controller ที่มากขึ้นนะครับ mini GUI improvement นะครับแล้วก็ AV Player นะครับแล้วก็อะไรต่างๆนานาเนี่ยแหละนะครับก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับไอตัว Chase PS4 นะครับก็ยังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาเนาะนะครับถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งนะครับมันสามารถรันออกมาได้แล้วนะครับเราก็จะเอามาลองให้คุณผู้ชมดูนะครับเนี่ยในช่อง YouTube ของเขาเนี่ยเขาก็จะมีเล่นให้ดูด้วยนะครับก็เข้าไปดูความลื่นของมันละกันนะครับสำหรับตัว Emulator PS4 นะครับซึ่งมันมีจริงๆมันมีอยู่นะครับกำลังพัฒนาอยู่นะครับแต่ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะเล่น Emulator ที่แบบใหม่ๆแบบเนี้ยก็คงจะต้องใช้เครื่องที่แรงขึ้นนิดนึงนะครับอาจจะต้องปรับตั้งค่าเป็นด้วยนะครับแล้วก็หาเกมเป็นนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่จะเล่น Emulator เนาะนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ของ AEGadget เนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็ต้องติดตามดีนะครับแต่วันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ A channel full of gadgets. It's love at first sight.